เล่นๆสนุกๆ กับพี่เอ็มในวันนี้ต้องใช้อุปกรณ์ที่ทุกบ้านมีแต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้หรือว่าทิ้งไปแล้วใบให้เขาว่าจะใช้ในห้องน้ำซะส่วนใหญ่ไม่ใช่สบู่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่แปรงสีฟันด้วยกระดาษทิชชู่หรอคะใกล้เคียงแล้วค่ะอะไรนะคะโชว์แชงว่าอะไรนะคะแกนกระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะเรามาเสกแกนกระดาษทิชชู่กันค่ะดินสอวิเศษเสกแกนกระดาษทิชชู่สีน้ำผู้กันปากกากาวกันไกลค่ะแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายคือกระดาษนิตยสารที่อ่านแล้วค่ะอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะน้องๆไปเตรียมอุปกรณ์ระหว่างดูไดโนซอร์เทรนนะคะแล้วเดี๋ยวพวกเรามาเล่นๆสนุกๆกันต่อค่ะขอบคุณรายการดีๆของไทย PBS นะคะไหนน้องเลิฟเตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังคะแล้วบีบีล่ะคะแล้วน้องน้ำปั่นล่ะเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าเตรียมพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะระบายสีแกนกระดาษทิชชู่เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะระบายสีให้ทั่วเลยนะคะพอระบายสีเสร็จก็จะได้แบบนี้ค่ะระหว่างที่เรารอให้สีแห้งเราก็หยิบกระดาษนิตยสารที่เตรียมไว้แล้วก็กรรไกรค่ะแล้วก็มาตัดแบบนี้เลยค่ะพี่เอ็มจะตัดเป็นรูปทรงเหมือนใบไม้ได้1ใบค่ะแล้วก็มาตัดแบบเดียวกันเราก็จะได้ใบไม้2ใบค่ะพอเราตัดเสร็จปุ๊บสีก็แห้งปั๊บทีนี้เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะน้องๆทุกคนยกมือขึ้นแล้วก็หยิบแกนกระดาษทิชชู่ขึ้นมาแล้วก็ทำแบบนี้เลยค่ะกดลงไปแบบนี้ค่ะกดอีกด้านหนึ่งทับลงมาเลยเราก็จะได้แกนกระดาษทิชชู่รูปทรงแบบนี้ค่ะทีนี้เราก็เอาใบไม้ที่เราตัดเอาไว้ทาก้าวแล้วก็แปะลงไปค่ะ
็แปะลงไปเลยนี่เลยดูออกหรือยังคะคลับคลายคลับคลาว่าเหมือนตัวอะไรบางอย่างที่มีปีกอะไรนะคะคุณนกฮูกใช่แล้วค่ะเรามาเติมตากลมโตให้คุณนกฮูกกันนะคะวาดด้วยปากกาค่ะวาดวงกลมวาดตาคุณนกฮูกเสร็จแล้วค่ะโอ้คุณนกฮูกยังไม่มีปากเรามาใช้กระดาษนิตยสารตัดเป็นรูปปากให้คุณนกฮูกกันค่ะตัดกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆทากาวแล้วก็แปะลงไปเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนกฮูกแกนกระดาษทิชชู่ของพี่เอมน้องๆสามารถทำได้หลากหลายสีสันเลยนะคะตอนนี้ได้เวลาของนกฮูกรู้จักข่มใจแล้วค่ะไปดูกันเลยค่ะนกฮูกรู้จักข่มใจไม่โกรธใครง่ายเพราะรู้จักนิ่งนิ่งคิดนิ่งคิดนิ่งคิดจะโกรธไปทำไมที่ไม่มีความสุขนกฮูกรู้จักข่มใจไม่เสียใจง่ายเพราะรู้จักนิ่งนิ่งคิดนิ่งคิดนิ่งคิดอย่าเสียใจไปทำไมให้ไม่มีความสุขจากข่มใจไม่ร้องไวๆเพราะรู้จักนิ่งนิ่งคิดนิ่งคิดนิ่งคิดบอกกันดีๆก็ได้เอาแต่ร้องไห้ก็จะไม่รู้เรื่องนกฮูกรู้จักรอไม่ห้ามหน้างอเพราะรู้จักนิ่งนิ่งคิดนิ่งคิดนิ่งคิดจะทำหน้างอไปทำไมคะไม่เห็นน่ารักเลย